ใหญ่ก็เริ่มมีลมหนาวแล้วนะครับบางๆจางๆฮะโอ้บรรยากาศดีเลยครับเนี่ยครับอากาศตอนเช้าเย็นมากครับครับได้มาเจอคุณโกวิทอีกครั้งนึงนะครับคราวนี้ก็ชวนผมมาที่เขาใหญ่เลยบ้านด้านหลังผมนี่ชื่อว่าอะไรฮะ Green Hill Residence ครับ Green Hill Residence ก็ต้องบอกว่าเป็นบ้านหลังใหญ่เลยนะครับแต่ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าคราวที่แล้ว CC Residence ครับหลังนี้นี่พื้นที่เท่าไหร่แล้วก็เนื้อที่ดินเท่าไหร่ครับ1,000 ตารางเมตรครับพื้นที่ใช้สอย700 ตารางเมตรแล้วก็พื้นที่ระเบียง300 ตารางเมตรบนที่ดินไร่หนึ่งฮะโอ้โหพื้นที่ใช้สอย700พื้นที่ระเบียง300ครับโอ้นี่เห็นเลยว่าให้ความสำคัญกับระเบียงค่อนข้างมากเลยนะครับตอนที่มาเนี่ยครับก็จะเห็นว่าบ้านหลังนี้มันอยู่ในหมู่บ้านนะครับจากทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยเป็นทางปกติอยู่เสร็จแล้วมันค่อยๆขึ้นมาเหมือนค่อยๆขึ้นเขามาเลยนะครับความตั้งใจอยากให้อาคารมันดูเหมือนไต่ไปกับเขาเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของเขาครับครับในส่วนงานดีไซน์ภายนอกของตัวบ้านนะครับอยากจะรู้ว่าแนวคิดของการที่มันออกมาเป็นฟอร์มแบบนี้ที่มีสี่เหลี่ยมอย่างเราเห็นว่าบริเวณชั้น2เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆเลยแต่พอไปดูทางฝั่งด้านซ้ายเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันแต่เป็นแนวตั้งสูงๆนี่ครับการเกิดขึ้นของฟอร์มตรงนี้มันมาจากอะไรบ้างครับจริงๆตัวที่เป็นกล่องตามนอนนี่คือเป็นส่วนกลางที่เป็นห้องรับแขกห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องอาหารแล้วก็ pantry ครับผมแล้วก็ตัวกล่องตามตั้งนี่เป็นส่วนของห้องนอนแล้วก็ข้างล่างคือห้องคาราโอเกะเพราะงั้นเนี่ยตัวดีไซน์ก็จะเห็นว่ามันเป็นเหมือนไต่ระดับขึ้นไปหาเขานะครับจากฟอร์มที่เป็นกล่องซ้อนๆกันขึ้นไปครับครับแล้วอย่างสีทำไมถึงเลือกใช้เป็นสีเทาครับมันก็จะมีอย่างด้านบนเองเป็นเทาเข้มหน่อยนะฮะด้านล่างที่เราเห็นตรงนี้ก็เป็นกระเบื้องลายหินเป็นโทนอ่อนมาหน่อยครับแล้วก็จะมีไม่แน่ใจเป็นวัสดุเหมือนไม่น่าจะใช่ไม้ใช่ไหมฮะตัวนั้นเป็นอะไรครับที่เป็นสีน้ำตาลเป็นซีเมนต์บอร์ดครับอ๋อครับส่วนของด้านฐานที่ดูเป็นเหมือนหินนี่คือเราทำด้วยกระเบื้องนะครับและพรีเซนต์ว่าช่วงล่างเป็นใต้ถุนแล้วก็เป็นเหมือนส่วนหนึ่งของเขาเป็นหินของภูเขานะครับส่วนสีเทาเนี่ยต้องขึ้นไปดูข้างบนว่าทำไมเราถึงใช้สีเทาครับมีเหตุผลแฝงไว้อยู่นะครับครับผมทีนี้ผมถามนิดนึงก่อนแล้วกันว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีโจทย์หรือความต้องการอะไรที่พิเศษไหมครับตอนที่แบบเจ้าของบ้านเขาบอกทางคุณโกวิทมาครับค่ะโดยหลักๆก็อยากได้ requirement มีบ้าน3ห้องนอนไม่รวมห้องแขก1ห้องนะครับครับแล้วก็อยากได้อะไรที่เหมือนสามารถ take view ได้มากๆแล้วก็สุดท้ายคือว่าไม่อยากให้เหมือนบ้านทั่วไปอยากมีคาแรคเตอร์ของตัวเองครับครับซึ่งก็หมายถึงบ้านทั่วไปที่อยู่รอบๆในหมู่บ้านนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นบ้านมีหลังคาครับครับโอเคครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ให้ทุกคนเห็นวิวที่มันสวยงามมากๆเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะได้เห็นตอนไหนแล้วก็ความรู้สึกแรกที่เห็นเป็นยังไงนะครับในส่วนของชั้น1เนี่ยครับมันแบ่งเป็นห้องอะไรบ้างแล้วก็มีฟังก์ชันอะไรบ้างครับครับก็มีที่จอดรถที่ไต่ระดับขึ้นมาจอดรถข้างบนนะครับแล้วก็มีส่วนของนั่งเล่นห้อง pantry ที่เป็น semi outdoor นะครับแล้วก็รวมถึงห้องแม่บ้านแล้วก็ห้องรับแขกห้องนอนแขกที่อยู่อีกมุมหนึ่งครับห้องนอนแขกก็คือบริเวณตรงนี้เลยใช่ไหมใช่ที่ได้คอร์เนอร์ส่วนตัวที่สามารถเห็นวิวอีกด้านหนึ่งแล้วก็เป็นเผื่อไว้สำหรับห้องนอนของผู้ใหญ่นะครับซึ่งสามารถไม่ต้องขึ้นไปชั้นบนสามารถนอนชั้นนี้ได้เลยแล้วก็มี pantry กับที่นั่งเล่นในตัวที่เป็นกึ่ง semi outdoor ครับครับแล้วก็อยู่เชื่อมต่ออยู่ใกล้กับสวนตรงนี้ด้วยอย่างตรงนี้เองเนี่ยพื้นที่ด้านหน้าจะเห็นว่าให้ไปกับส่วนของตัวไม่รู้เรียกว่าเป็นเนินหรือเป็นสนามหญ้าด้านหน้าที่มันเป็นขั้นบันไดขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าเป็น approach อะไรอย่างนี้ได้ไหมฮะใช่ก็ใช่เลยครับมันเป็นเหมือนส่วนที่เป็น approach ขึ้นมาหาตัวอาคารแล้วก็เป็นส่วนที่เรียบๆเพื่อให้มองจากอาคารลงไปแล้วก็ไม่มีอะไรมาบังวิวเลยครับโอเคครับอยากจะเห็นด้านในแล้วเดี๋ยวให้คุณโควิทพาเข้าไปด้านในนะครับได้เลยครับเชิญเลยครับผมคุณโกวิทครับเมื่อกี้เนี่ยตอนที่เราขึ้นมาบันไดผมรู้สึกว่ามุมมองมันจะเป็นมุมมองแบบเป็นบันไดยาวๆสูงขึ้นไปนะฮะมุมมองมันก็แคบๆนะครับปิดเราอยู่พอขึ้นมาด้านบนเนี่ยโหสเปซมัน
คนละเรื่องเลยฮะแล้วก็นี่ก็เป็นวิวที่อยากจะให้ทุกคนได้เห็นไปพร้อมกันเพราะว่าตอนแรกที่อยู่ชั้น1อ่ะตั้งใจจะไม่ให้ทุกคนเห็นภาพนี้ตั้งใจมาเฉลยตรงนี้เลยแล้วก็เนี่ยขนาดก่อนจะถ่ายผมเห็นแล้วแต่นี่พอมาถ่ายทีนึงก็ยังรู้สึกว้าวแล้วก็มันเป็นมุมที่แบบโหมันสะกดจริงๆนะครับครับเวลาที่เราเดินมาจากข้างล่างมันจะเป็นเหมือนว่าเราจะไม่เห็นอะไรเลยเป็นเหมือนเดินเข้าไปในทางหนึ่งที่อยู่ด้านหลังเขาแคบๆหลังเขาใช่แล้วพอขึ้นมาเหมือนอยู่บนเขาครับตอนนี้เรากันอยู่บนเขาครับแล้วก็มองเห็นวิวครับพื้นที่ตรงนี้ก็มีหลายฟังก์ชันเลยนะครับแล้วก็มันจะเป็นจุดที่เมื่อกี้ตอนอยู่ชั้น1ที่ผมถามคุณโกวิทว่าชั้น2เนี่ยมันจะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นกล่องเฟรมยาวๆเลยนะครับก็คือก้อนตรงนี้เลยใช่ไหมครับใช่ครับทีนี้ผมถามถึงเรื่องของรูปแบบของแปลนแล้วก็ circulation นิดนึงนะฮะคือตอนที่เราขึ้นมาเนี่ยบันไดจะถูกผลักไปอยู่ด้านหลังเลยแล้วมันก็เป็นแบบบันไดยาวๆที่พุ่งตรงขึ้นไปถึงชั้น3เลยครับที่คุณยักษ์พูดถึงมันเป็น single road corridor จากข้างหลังแล้วก็สามารถขึ้นได้ทุกชั้นจากทางเดินด้านหลังครับความตั้งใจคือว่าเวลาที่อยู่ข้างหลังเราจะไม่ได้เห็นวิวแต่เห็นเป็นทางเดินนะครับแต่แน่นอนเรามีได้แสงธรรมชาติแล้วก็ผลักไปอยู่ด้านหลังซึ่งติดกับเขาครับแล้วก็ทุกๆห้องก็คือจะเหมือนกับว่าเรียงเป็นหน้ากระดานเลยเพื่อให้เห็นวิวทั้งหมดวิว 100% ครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นดับเบิลวอลลุ่มด้วยนะครับเชื่อมระหว่างชั้น2กับชั้น3นะครับแต่ว่าดูจากความสูงแล้วเนี่ยคือด้วยความที่บ้านหลังเนี้ยคือความสูงจากพื้นถึงฟ้าสูงมากจะบอกว่าจริงๆมันเป็นแบบระดับทริปเปิลวอลลุ่มเลยก็ได้มันสูงประมาณกี่เมตรนะคุณโกวิทครับประมาณ8 เมตรครับ8 เมตรโอ้โหแต่มันก็เปิดโล่งเลยนะครับแล้วก็จะเห็นว่ามันก็มีเนี่ยช่องแสงด้านบนด้วยนะครับก็ได้แสงธรรมชาติเข้ามาเลยแล้วก็เห็นว่ามีการห้อยก็จะเป็นลูกกลมๆหลายระดับเลยจริงๆตรงนี้มีคอนเซปต์หรือมีไอเดียอะไรแฝงอยู่ไหมครับเนี่ยครับจริงๆมันเป็น represent ดวงดาวนะครับในตอนที่เราทำ perspective ให้ลูกค้าครั้งแรกที่เป็นรูปกลางคืนนะครับแล้วเราก็ใส่ดวงดาวไปบนท้องฟ้าแล้วเราก็จินตนาการว่าถ้าดาวมันมาอยู่ในบ้านหน้าตาจะเป็นยังไงเราก็เลยใส่ไฟที่เป็นดวงดาวเข้ามาในบ้านแล้วก็ของจริงก็ออกมาเป็นลูกบอลที่เลเปเซนต์ดวงดาวครับแล้วถ้ากลางคืนเวลาไปยืนนอกบ้านก็จะเห็นลักษณะนั้นเวลาท้องฟ้าสงบแล้วก็มีดาวแล้วที่เขาใหญ่เป็นที่นึงที่เห็นดาวครับแล้วผมอยากให้ตรงนี้มันเหมือนแตกต่างกับที่อื่นที่เลเปเซนต์เรื่องดวงดาวของท้องฟ้าที่สะอาดของเขาใหญ่ครับจากมองไปไกลๆท้องฟ้าเล็กๆนะฮะอันนี้ก็เหมือนดาวมันเข้ามาแล้วก็ในบ้านสเกลใหญ่ขึ้นเรานั่งอยู่ในบ้านที่อยู่ในดวงดาวโอ้โหโรแมนติกมากเลยฮะทีนี้เรื่องของการออกแบบตกแต่งภายในครับผมจะเห็นว่ามันมีเอลิเมนต์ที่จริงๆมันก็เชื่อมต่อจากข้างนอกเข้ามาด้านในเลยนะก็คือการใช้สีเทาแล้วก็อย่างตัวซีเมนต์บอร์ดนี่นะครับจริงๆแล้วอันนี้คืออยากให้เกิดการเชื่อมต่อจากภายนอกมาถึงภายในเลยไหมหรือว่าจริงๆแล้วมันมีการออกแบบมีการวางคอนเซปต์ไว้ยังไงครับจริงๆคอนเซปต์เรามาจากว่าเราอยากจะทำอินทีเรียที่นิ่งที่สุดไม่ได้เป็นงานตกแต่งแล้วก็เป็นอินทีเรียที่มันเน้นถึงวิวอย่างเดียวเพราะงั้นจะเห็นว่าอินทีเรียทั้งหมดค่อนข้างสีโทนกลางแล้วก็ไม่ได้เด่นมากแต่ว่าเวลานั่งในห้องนี้จะเห็นวิวเด่นซึ่งนี่เป็นหลักของทั้งหมดของทุกห้องเลยแล้วเราเน้นที่วิวเพราะงั้นนั่งในห้องเราจะเหมือนโฟกัสไปที่วิวที่เป็นเหมือนภาพถ่ายงานศิลปะอันหนึ่งที่อยู่ที่หน้าต่างของเราตลอดเวลาแต่เป็นงานศิลปะที่มีชีวิตครับก็จริงๆทั้งโซฟาโต๊ะผนังอะไรต่างๆก็จะเห็นว่ากระเบื้องลายหินสีเทาก็ตามมาจากด้านล่างนะครับก็คือสีจะเป็นแบบโทนนี้หมดเลยใช่ก็เป็นโมโนโทนครับแล้วก็ฝั่งนี้เองก็จะเห็นว่ามันมีเป็นประตูบานเลื่อนนะฮะขนาดใหญ่เลยอันนี้คือสามารถจะเปิดเพื่อให้ลมถ่ายเทได้ด้วยนะครับเวลาที่ลมถ่ายเทก็เราก็ต้องระวังเรื่องความแรงของลมที่นี่ลมแรงมากเพราะฉะนั้นเราก็มีเทคนิคในการที่จะทำให้ลมมันเย็นแต่ว่าไม่ได้แรงทะลุเข้ามาไม่ใช่ฝนตกทีฝนเข้ามาทะลุทั้งหลังนะครับอันนั้นก็เป็นเทคนิคงานหนึ่งของวิธีการจัดกระจกวิธีการทำแพทเทิร์นกระจกประกอบกันครับผมแล้วก็อย่างตัวผนังด้านหลังสุดเลยนะครับก็จะมีบานกระทุ้งด้วยนะครับแต่นั้นคือมันเป็นบานกระทุ้งแบบออโต้ใช้สวิตช์กดออใช่ไหมครับใช่เป็นระบบไฟฟ้าครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้ให้คุณกวิทย์พาเดินเข้าไปดูส่วนที่เชื่อมต่อกันก็คือรับประทานอาหารกับส่วนที่เป็น pantry ครับได้เลยครับโต๊ะนี่
นี่รู้สึกว่ามีความคุ้นๆนะฮะขาแบบนี้นี่เคยเห็นเหมือน CC Residence เลยครับ ใช่เลยครับอันนี้เป็นเหมือนคัสตอมจากที่บริษัทเราออกแบบเองทีมงานเราออกแบบเองเพื่อให้แต่ละงานแล้วก็ผมคิดว่ามันมีลักษณะที่เหมือนโต๊ะเดินได้ไม่รู้คุณแก้วรู้สึกไหมว่ามันเหมือนเดินได้ขามูฟได้อย่างนี้นะใช่ครับแต่ว่าตัวท็อปเนี่ยผิวด้านบนของมันนี่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะมันสวยแล้วก็มันมี texture อันนี้คือมันต้องไปผ่านกระบวนการยังไงไหมครับเนี่ยครับอันนี้เขาจะเอาหินอ่อนไปพ่นน้ำนะครับพ่นน้ำแล้วก็ขัดแต่งแปลงครับเพื่อให้ผิวออกมาเป็นเหมือนที่เราอยากได้ทำให้มันดูมีความเป็นธรรมชาติและในขณะเดียวกันก็มีความลักชัวรี่อยู่นิดหน่อยเพราะมันทำได้หินจริงครับผมส่วนของตรงนี้เนี่ยเรื่องของประตูครับตลอดแนวฝั่งนี้เลยนะครับจริงๆแล้วอย่างบางครั้งที่เราเห็นว่ามันเป็นจุดที่เราต้องการเปิดรับวิวเนี่ยบางทีมันจะเป็นประตูบานเลื่อนขนาดใหญ่ๆนะฮะแล้วก็ทำให้เราสามารถจะมองเห็นวิวชัดเจนเลยหรือบางทีอาจจะเป็นบานเฟียมนะที่แบบพับไปเก็บฝั่งหนึ่งแต่นี้ทางคุณวิทย์ออกแบบมาเหมือนเป็นการซอยให้เป็นประตูบานเล็กๆทีครับทำไมถึงมาด้วยโซลูชันตรงนี้ครับคือผมรู้สึกมันเหมือนบ้านโบราณดีฮะเหมือนสมัยไทยสมัยก่อนที่มีบานเปิดนะครับแล้วก็รู้สึกมันทำให้มีคาแรคเตอร์ความเป็นบ้านอันหนึ่งแล้วเราก็ทำแพทเทิร์นอย่างนี้กับอินทีเรียด้วยด้านในมันก็เลยทำเป็นส่วนที่เหมือนเชื่อมโยงทั้งหมดดูไม่ออกตกลงด้านไหนด้านในด้านนอกพอหันไปด้านนู้นแล้วรู้สึกตกลงในหรือนอกอารมณ์ประมาณนั้นครับครับจริงๆส่วนหนึ่งก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องของความแข็งแรงทนทานเพราะว่าลมแรงอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าฮะใช่เนื่องจากอันนี้ฝ้าสูงมากสูง3 เมตร 30ครับงั้นตัวอลูมิเนียมก็ต้องเลือกที่มันแข็งแรงพอเวลาเปิดปิดแล้วเราไม่รู้สึกว่ามันก้องแก๊งครับจากตรงนี้เดี๋ยวเดินเชื่อมต่อเข้าไปนะฮะก็จะเป็นส่วน pantry ซึ่งขนาดใหญ่ทีเดียวเลยครับคือผมเห็นขนาดนี้ผมก็คิดอยู่ว่าเจ้าของก็ต้องเป็นคนชอบทำครัวเป็นเชฟอะไรอย่างนี้แน่ๆเลยนะถึงมีพื้นที่เตรียมไว้ใหญ่ขนาดนี้ครับจริงๆแล้วตรงนี้ทำไมถึงดีไซน์ขนาดเป็นลักษณะแบบนี้ครับสำหรับผมเนี่ยเวลาที่มีไอแลนด์ใหญ่ๆแล้วก็มีแผ่นที่ใหญ่ๆเนี่ยเป็นเหมือนที่เป็นศูนย์กลางในการปฏิสัมพันธ์ของคนในครอบครัวแล้วก็อย่างครอบครัวเวลาทานอาหารก็มาทานที่นี่ได้ด้วยแล้วก็คุณแม่บ้านก็อาจจะทำอาหารเล็กๆน้อยๆแล้วก็เหมือนเป็นปฏิสัมพันธ์กันภายในครอบครัวได้นะครับอย่างตัวไอแลนด์นี่ก็คือจะมีการดีไซน์เป็นแบบที่นั่งให้ด้วยนะฮะคือสามารถจะนั่งกินตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโต๊ะรับประทานอาหารได้เลยครับใช่ครับการออกแบบบริเวณตรงนี้ก็เป็นโทนสีเทาชัดเจนเลยนะฮะอย่างชุดครัวต่างๆครับแล้วก็ทำ partition ที่แยกกับส่วนของห้องอาหารแล้วก็สามารถจัดกิจกรรมได้2 กลุ่มคือคนที่มาใช้พื้นที่ใช้สอยนี้อาจจะเป็นอีกกลุ่มอยู่ฝั่งนู้นอีกกลุ่มอยู่ฝั่งนี้ก็สามารถกั้นแล้วก็เหมือนสามารถแยกกิจกรรมกันได้ด้วยนะครับ activity ที่แตกต่างกันสมมุติถ้าเกิดว่ามากันเป็นครอบครัวเป็นญาติใหญ่ๆนะครับกลุ่มหนึ่งก็คืออยู่บริเวณตรงนั้นไปอีกกลุ่มหนึ่งก็แยกกันตรงนี้ได้กลุ่มวัยรุ่นอาจจะอยู่ตรงนี้กลุ่มผู้ใหญ่อยู่ตรงนู้นได้ครับแล้วก็เรื่องของวิวก็ต้องพูดถึงเพราะว่าโอ้โหทุกๆห้องนี่ก็ได้วิวตรงนี้สวยมากๆเลยนะฮะคือมันตามเราไปนะฮะหรือว่ามันอยู่กับที่แต่ยังไงมันก็อยู่ให้เราเห็นตลอดนะครับแล้วอย่างมุมนี้คือเป็นมุมอะไรครับคุณโกวิทครับจริงๆเป็นเหมือนมุมทานกาแฟมุมทานชาซึ่งเวลาที่เรามาทานอาหารแล้วก็สามารถมีมุมหนึ่งที่เป็นนั่งสบายๆแล้วก็เป็นมุมนั่งดูวิวเลยครับคุณแก๊ปลองนั่งดูสิครับเราสามารถเห็นวิวแบบ 100% เลยครับแล้วเราก็สามารถดื่มชาที่นี่ทีทานที่นี่ได้ครับผมครับแล้วก็ enjoy view ครับพอนั่งลงมาเราก็รู้สึกว่าเรื่องของระดับความสูงของเฟอร์นิเจอร์มีความสำคัญมากๆเลยนะพอเรานั่งในระดับที่ต่ำลงเนี่ยครับผมรู้สึกว่ามุมมองมันเปิดมากยิ่งขึ้นอยากเอาง่ายๆเลยคือผมเห็นพื้นที่ของท้องฟ้าที่มันอยู่เหนือเขาไปมากยิ่งขึ้นแล้วก็มันเปิดมุมมองความรู้สึกที่แตกต่างกันเลยกับตอนที่ผมยืนอยู่ครับแล้วก็เป็นความตั้งใจที่เราเซตอัพทีเทเบิลตรงนี้ซึ่งความสูงของโต๊ะนี่ก็จะเตี้ยกว่าโต๊ะอาหารนะครับแล้วแต่ว่าเวลาเรานั่งบนโซฟาเราสามารถทานอาหารได้ด้วยดูวิวเลยครับเป็นที่ที่เราเหมือนมานั่งเพื่อดูวิวครับมุมหนึ่งเลยครับของบ้านครับบรรยากาศดีเลยฮะจากตรงนี้เนี่ยมองไปข้างนอกเห็นบีนแบ็กก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่น่านั่งมากๆเดี๋ยวให้คุณโกวิท
พาออกไปนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูว่าความรู้สึกมันแตกต่างกันยังไงบ้างครับผมครับออกมาด้านนอกแล้วนะครับโอ้คืออย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยก็คือการให้พื้นที่ตรงระเบียงเนี่ยเยอะมากๆเลยฮะคือกว้างมากๆจริงๆเป็นสิ่งที่ทางคุณโอวิทเองเนี่ยแฝงไว้ว่าแบบจงออกมาใช้พื้นที่ข้างนอกนะครับพูดงี้ดีกว่าเวลาอยู่ในกรุงเทพหลายครั้งเนี่ยเราไม่มีโอกาสได้นั่งระเบียงครับฝุ่นก็เยอะวิวก็ไม่มีแล้วก็เวลาที่เรามาอยู่ในพื้นที่ที่เป็นต่างจังหวัดที่อากาศดีๆทำไมเราไม่นั่งข้างนอกแล้วก็ส่วนข้างนอกก็มีไม่ใช่ว่าเป็นส่วนข้างนอกที่โดนแดดโดนฝนก็เป็นส่วนข้างนอกที่เป็นเหมือน outdoor living ได้ในตัวครับก็จะเห็นว่าเนี่ยมันก็มีส่วนของหลังคาที่มันคลุมอยู่ไม่ต้องกลัวฝนอาจจะสาดมานิดหน่อยเพราะว่าต่างจังหวัดมันอาจจะลมแรงอย่างนี้นะครับแต่ก็ทำให้เราเห็นจริงคือถ้ามองเปรียบเทียบกับบ้านข้างๆก็จะเห็นว่าพื้นที่ระเบียงก็อาจจะเป็นพื้นที่ระเบียงแบบปกติทั่วไปที่ไม่ได้กว้างครับตอนแรกมาเห็นเราก็โอ้โหพื้นที่ระเบียงนี่ให้กว้างมากจริงๆแต่ถ้าเกิดเรามองว่ามันไม่ใช่เป็นระเบียงที่แบบออกเป็นเพียงแค่ครั้งคราวแต่เป็นระเบียงที่ตั้งใจอยากให้ออกมาใช้จริงๆจะปูเสื่อนอนในตรงนี้เลยมันก็ได้คือบินทั้งอย่างตรงนี้ก็ได้นะครับคือเมื่อกี้ผมก็ไปลองนั่งดูก็รู้สึกว่ามันก็ชิลมากจริงๆอะไรเงี้ยก็คิดว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ไหนๆมันเป็นบ้านพักตากอากาศแล้วควรจะต้องให้ความสำคัญกับพื้นที่ตรงนี้นะภายนอกอาคารแล้วก็สามารถเป็นเหมือนว่าข้างนอกมีกิจกรรมมีปาร์ตี้อะไรข้างนอกได้ด้วยก็เป็นทั้งนั่งข้างนอกนั่งข้างในครับก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งถ้าสังเกตมองเข้าไปในบ้านก็จะเป็นข้างในบ้านก็ดูเหมือนข้างนอกเลยเริ่มงงว่าตกลงเรายืนอยู่ข้างนอกหรือยืนอยู่ข้างในเบลนด์กันไปเลยโดยที่ไม่มีเส้นแบ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ระเบียงนี้เองมันก็เชื่อมต่อทุกๆห้องเลยใช่ไหมฮะอย่างเมื่อกี้ที่เราอยู่ตรง pantry ครัวตอนนี้เราเดินมา living แล้วแล้วก็ถ้าเราเดินไปถึงมุมนั้นเลยตรงนั้นมีอีกหนึ่งห้องเป็นห้องอะไรครับเป็นห้องคาราโอเกะครับโอเคครับก็จะเห็นว่าพื้นที่ระเบียงเชื่อมต่อทุกห้องเลยแหละสามารถจะเข้าออกในนอกได้หมดเลยครับใช่ครับโอเคงั้นเดี๋ยวให้คุณโกวิทพาไปดูห้องคาราโอเกะได้เลยครับเข้ามาห้องคาราโอเกะแล้วนะครับนี่ตอนแรกหาทางเข้าไม่เจอแล้วฮะ ประตูนี่ก็เรียนกับผนังเลยครับห้องนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าไอ้ส่วนของซีเมนต์บอร์ดนี่มันตามมานะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ของซีเมนต์บอร์ดที่มันตกแต่งห้องนี้จะเยอะกว่าส่วนของลิฟวิ่งนะครับใช่ก็ทำให้มันมีความแตกต่างเหมือนเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะครับจริงๆพอห้องนี้เป็นห้องคาราโอเกะนะครับมันมีการคิดเรื่องของการซับเสียงเป็นอะคูสติกอะไรอย่างนี้ด้วยหรอครับโดยพื้นฐานเนี่ยผนังที่มันมีร่องมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งครับแล้วก็จริงๆเราใช้วัสดุเดียวกันทั้งหมดแต่ว่าเราใช้เปอร์เซ็นต์ของวัสดุที่แตกต่างกันความรู้สึกเวลาอยู่ข้างในก็แตกต่างกันเลยแล้วก็ห้องนี้มันก็เลยจะกลายเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งครับผมแล้วก็ด้วยความสูงของฝ้าเพดานอย่างตรงลิฟวิ่งที่มันแบบสูงมากนะครับพอเข้ามาห้องนี้เราจะเห็นว่าเนี่ยโคมไฟลูกๆเนี่ยก็ยังตามมาอยู่แต่มันก็อยู่ในระดับที่มันใกล้มากขึ้นนะแล้วก็เพิ่มจำนวนมากยิ่งขึ้นด้วยครับห้องคาราโอเกะเนี่ยครับก็ลูกบอลก็ทำให้รู้สึกมีชีวาสำหรับผมนะครับมันก็บ่งบอกถึงอารมณ์แบบนั้นครับซึ่งอาจจะมีคำถามหลายคำถามว่าทำไมต้องมีผนังนี้เมื่อวิวเยอะมากผนังนี่เราจะเอาไว้สำหรับบล็อกบ้านที่เราไม่ต้องการให้เห็นอยู่ในวิวเพราะงั้นผนังทุกผนังที่เกิดขึ้นมาก็สำหรับเพื่อที่จะโชว์วิวในแต่ละห้องแล้วเราก็ถ้าสังเกตทั้งอาคารจะมีผนังตามตั้งออกมาเพื่อกรอบรูปเป็นมุมที่เราเลือกแล้วว่ามุมนี้เป็นมุมที่ดีในแต่ละห้องแล้วก็ใช้ผนังส่วนทึบเพื่อบังมุมที่ไม่ดีออกไปนะครับเพราะงั้นเวลาที่ยืนในแต่ละมุมเราก็จะเห็นวิวจริงๆที่เกิดจากกรอบที่เราสร้างตัวแล้วมันกลายเป็นเหมือนภาพครับภาพที่เคลื่อนไหวได้ครับก็คือจริงๆมุมทางขวาที่เราเห็นเนี่ยก็คือมีบ้านเพื่อนบ้านอยู่ก็เลยอาจจะมีการทำผนังขึ้นมานิดนึงเพื่อปิดบังมุมมองอย่างนี้นะครับทุกๆห้องนี่ก็ถือว่าลมถ่ายเทได้ดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็มองเห็นวิวสวยงามอย่างที่บอกอย่างห้องนี้จริงๆด้านหลัง
มันก็มีฟังก์ชันเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมครับครับก็จะมีแพนทรีเล็กๆเพราะนี่เป็นโรงเรียนบางทีเราจะมีดริ้งมีอะไรกันก็สามารถทานที่นี่แล้วก็ล้างตรงข้างหลังได้เลยครับผมรวมถึงมีห้องน้ำด้วยครับแล้วก็โซฟาก็สามารถดึงมาเป็นโซฟาเบสนอนได้ด้วยเกิดเมาขึ้นมาก็สามารถอยู่ตรงนี้ได้เลยครับก็นอนตรงนี้ได้เลยไม่ต้องขึ้นไปห้องนอนนะครับผมโอเคเลยครับเดี๋ยวจากตรงนี้ให้คุณนุ้ยพาขึ้นไปที่ชั้น3นะครับไปดูห้องนอนด้านบนกันครับแล้วก็ดูว่าวิวจะแตกต่างกันยังไงบ้างได้เลยครับบันไดแต่ละขั้นนี่ก็มีการซ่อนไฟไว้ด้วยนะครับครับแล้วก็เราทำเดฟให้มันแยกจากผนังนิดหนึ่งด้วยรายละเอียดของดีเทลแล้วก็ปลายส่วนนี้ก็มีเจาะช่องแสงไว้นะครับเวลาที่เราเดินขึ้นมาแล้วก็มีแสงอยู่ปลายทางมันทำให้เราเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งในการเดินขึ้นบันไดครับขึ้นมาถึงชั้น3ตรงนี้นะครับบริเวณนี้ก็คือเมื่อกี้ที่ผมเห็นจากตรงส่วนของ living ขึ้นมานะครับลักษณะแบบนี้เนี่ยก็ย้อนนึกไปถึงบ้าน CC Residence เหมือนกันนะครับเหมือนเป็นลักษณะสะพานที่เชื่อมไปสู่อีกห้องนึงนะครับแล้วก็จะอยู่ตรงจุดที่เป็น double volume แบบนี้เลยตรงนี้จริงๆก็คือมองไว้เป็นคล้ายๆแบบนั้นหรือเปล่าฮะจริงๆผมคิดว่าวิธีการสร้างสเปซให้มันเกิดเป็นสเปซแบบไหนแล้วเราชอบสเปซที่มันเป็นเหมือนอะไรที่มันเชื่อมที่มันลอยกลางอากาศรู้สึกว่ามันเวลาเราเดินเข้าไปตรงนั้นมันเป็นอีกโลกหนึ่งดีครับแล้วก็อันนี้ที่แตกต่างคือว่าลอยโดยที่วิวสองข้างเป็นวิวภูเขาด้านหนึ่งคือด้านหลังเขาที่เป็นเขาใหญ่เลยครับโดนด้านหน้าก็คือวิวภูเขาที่มองไกลออกไปนะครับซึ่งเวลายืนตรงนี้ก็เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งที่แตกต่างครับแล้วก็จากตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าโอเคตรงนี้เป็นห้องนอนหลักนะครับเรายังเห็นส่วนที่ยื่นออกมาตรงนี้ครับทีนี้ให้คุณอุ๋ยเล่าถึงฝั่งนี้ดีกว่าผมเห็นมีประตู3 บานมันเป็นห้องอะไรบ้างครับก็เป็นห้องนอนอีก2ห้องครับห้องนอนลูกๆ2ห้องแล้วปลายสุดเป็นห้องเก็บของครับห้องนอนทุกๆห้องเนี่ยก็จะวางเรียงต่อกันเป็นหน้ากระดานนะครับแล้วก็เพื่อให้มองเห็นวิวทีนี้ภายในห้องนอนทั้ง2ห้องเนี่ยครับทั้งเรื่องของการตกแต่งแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยถูกดีไซน์มาเป็นยังไงบ้างครับวิธีที่เราออกแบบก็จะเน้นวิวเหมือนกันครับโทนสีก็จะเป็นโทนสีที่เรียบแล้วก็เข้าไปในห้องก็จะที่หลักก็คือจะเห็นวิวไม่ได้เห็นตกแต่งแล้วก็บรรยากาศก็จะแตกต่างกันในรายละเอียดอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ของวัตถุที่ใช้กับความสูงของฝ้านะครับครับผมก็ในห้องนอนก็คือนอกจากจะมีฟังก์ชันที่มันเป็นพักผ่อนเป็นเตียงนอนแล้วจะมีการทำเป็นบริเวณหัวเตียงทำเป็นโต๊ะทำงานด้วยนะแต่ทั้งหมดคือไม่ว่าจะนั่งทำงานหรือว่าจะนอนก็คือเปิดเห็นวิวหมดเลยแล้วก็สามารถจะออกไปยังส่วนของระเบียงได้ครับซึ่งระเบียงชั้นนี้เองก็เชื่อมต่อกันหมดเหมือนกันป่ะฮะใช่ครับผมคิดว่าเวลาที่ระเบียงเชื่อมต่อกันเราก็สามารถออกมาแล้วก็มาทักกันได้ในสถานะที่เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็ได้ใช้กิจกรรม outdoor ได้มากขึ้นคือมี activity ที่ระเบียงได้มากขึ้นเมื่อเทียบกับบ้านในเมืองครับห้องนอนลูกทั้ง2ห้องเนี่ยมันมีส่วนของห้องน้ำที่ผลักไปไว้ด้านหน้าเลยใช่ไหมก็คืออาบน้ำไปมองเห็นวิวไปด้วยครับทุกห้องเห็นวิวครับบ้านหลังนี้ถูกออกแบบมาในคอนเซ็ปต์ที่ว่าทุกห้องจะได้วิวนะครับแล้วเป็นวิวที่เราเลือกให้ด้วยครับในแต่ละห้องเห็นภูเขาเดียวกันแต่คนละมุมของวิวครับในแต่ละห้องครับพื้นที่ตรงนี้เองก็เป็นส่วนของระเบียงที่จริงๆผมเห็นตั้งแต่ตอนผมอยู่ลิฟวิ่งด้านล่างแล้วนะครับคือเห็นเก้าอี้โผล่มาหน่อยๆครับแล้วก็รู้สึกโอ้มันต้องเป็นมุมที่เวิร์กแน่ๆเลยซึ่งพอเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเรามองไปก็เห็นเลยว่าโอ้เป็นอีกมุมหนึ่งที่ถ้าเกิดไปนั่งตรงนั้นมันสามารถมองเห็นเขาได้แบบเต็มๆเลยเป็นวิวที่กว้างมากจริงๆอยากให้มันเหมือนลอยกลางอากาศแล้วก็ออกไปเห็นวิวแล้วก็เป็นมุมที่สูงที่สุดแล้วก็เป็นส่วนกลางเพราะงั้นมันก็ทะลุจากมุมนี้โฟล์ไปถึงด้านนู้นแล้วก็ลมก็สามารถทะลุไปตรงนู้นได้นะครับก็เหมือนมีประสบการณ์ที่มันลอยอยู่ครับให้ดูดีเทลตรงส่วนของบานกระทงนิดนึงอย่างที่มีการคุยกันแล้วว่ามันเป็นแบบออโต้นะครับเวลาที่เราทำช่องแสงที่อยู่ระดับสูงเราก็ต้องดูวิธีที่จะเปิดปิดมันยังไงนะครับแล้วก็ใช้ระบบไฟฟ้าเข้ามาสนับสนุนแล้วก็ง่ายเราไม่ได้ทำช่องแสงที่ใหญ่มากเพราะจริงๆลมจะแรงแล้วก็ฝนก็จะสาดเพราะงั้นก็เลือกวิธีการช่องแสงยังไงที่ลมยังเข้าได้แล้วก็สามารถเหมือนไม่ต้องคอยบำรุงรักษามากครับผม
จริงๆแล้วพอมายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าความรู้สึกลอยได้ที่คุณโควิดบอกเนี่ยมันก็ได้ทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ซึ่งตรงนี้มันเป็นเห็นเลยว่าเป็นบันไดยาวๆเลยนะจากตรงนี้เดี๋ยวให้คุณโควิดพาเข้าไปดูภายในห้อง Master Bedroom ต่อนะครับครับได้เลยครับโอ้โหเข้ามาภายในห้องนอนแล้วสเปซนี่โปร่งมากๆเลยครับเพราะว่าความสูงจากพื้นถึงฟ้านี่ก็ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยครับด้านที่เตี้ยสุด4 เมตร 20ฮะและด้านสูงสุดประมาณ5 เมตร 10ครับผมอ๋อมันค่อยๆไล่นะฮะคือเอียงลาดลงไปด้านหลังนะครับยังรู้สึกเลยว่ามันสูงกว่า5 เมตรหรือเปล่านะครับเพราะว่าจริงๆยิ่งถ้าออกไปข้างนอกเนี่ยจะเห็นเลยว่าหลังคาด้านบนนี่สูงมากจริงๆแล้วก็เปิดโล่งมากๆเอาจริงๆถามว่าห้องนอนจำเป็นต้องสูงขนาดนี้ไหมเวลานอนบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันหวงเบร่งหรือเปล่านะฮะแต่ว่าจริงๆวิวตรงหน้าเนี่ยก็ถือว่ามันคือสิ่งสำคัญที่ทำให้มันเป็นเหตุผลที่การดีไซน์มันต้องมาด้วยความสูงระดับนี้นะครับครับสำหรับผมเวลาที่เราได้ความสูงมันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งที่ไม่ใช่บ้านในเมืองครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่มันกึ่ง outdoor แล้วก็นอนในที่กึ่ง outdoor ก็เป็นอีกบรรยากาศนึงครับแล้วก็อย่างฟังก์ชันเองนี่ก็จะเหมือนห้องนอน2ห้องที่คุณโควิดบอกนะฮะก็คือมันจะมีส่วนของเป็นโต๊ะอาจจะนั่งทำงานได้ตรงหัวเตียงแล้วก็ถัดมาก็เป็นเตียงตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ว่างก็จะจัดเป็นมุมอะไรก็ได้นะครับเป็นนั่งเล่นมีทีวีด้วยแล้วก็ส่วนของห้องน้ำกับ walk in มีนะครับครับก็อยู่ด้านหลังครับด้านหลังเลยหลังของผนังหลังของโต๊ะทำงานนี่เลยครับครับนี้เปิดออกไปส่วนของระเบียงเองก็สามารถจะเดินไปได้สุดเลยแต่ว่าตรงนี้คือมีประตูกั้นด้วยใช่ไหมครับเป็นประตูโจกกั้นความเป็นส่วนตัวถ้าในกรณีที่บางทีเราอยากจะเป็นความส่วนตัวก็สามารถกั้นได้ด้วยครับถ้าเราย้อนกลับไปตอนที่เราเห็นจากด้านนอกนี่นะครับส่วนนี้มันจะเป็นส่วนที่เราคุยกันว่ามันเป็นเฟรมกรอบสี่เหลี่ยมแนวตั้งใช่ไหมครับแล้วก็จะเห็นว่าเนี่ยเฟรมที่มองเห็นมันก็เป็นเฟรมภาพแค่นี้ก็จะเป็นส่วนที่สูงที่สุดของบ้านหลังนี้ครับแล้วก็วิวดีที่สุดด้วยครับของหลังนี้ตัวนี้วิวดีสุดเลยครับใช่ครับมาปิดจบกันที่ระเบียงชั้น3นะครับซึ่งก็ยังคงเป็นวิวมุมเดิมนะแต่ดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อเลยครับคุณโกวิทผมอยากจะถามแทนคนที่อาจจะคิดมีแพลนแบบอยากมีบ้านต่างจังหวัดแล้วขอคำแนะนำจากสถาปนิกแล้วกันนะครับว่าการจะมีบ้านต่างจังหวัด1 หลังเนี่ยเราต้องคำนึงถึงอะไรบ้างครับมีคำแนะนำอะไรบ้างไหมครับครับการอยู่บ้านต่างจังหวัดนะครับวิธีที่เจ้าของบ้านถ้าคุณแก๊ปมาอยู่ต่างจังหวัดวิธีที่คุณแก๊ปใช้ชีวิตก็จะแตกต่างจากกรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้นอันหนึ่งที่เวลาที่เรามีแล้วเราอาจจะต้องเหมือนจินตนาการนิดนึงว่าเราจะมีไลฟ์สไตล์ไงที่ต่างจังหวัดนะครับแล้วอันนั้นจะเป็นเหมือนโจทย์อันหนึ่งของบ้านที่จะออกมาซึ่งจะทำให้แตกต่างกับบ้านที่กรุงเทพเพราะวิธีที่เราใช้ชีวิตจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับแล้วก็อันดับถัดไปคือว่าเวลาที่มีบ้านจังหวัดจริงๆแล้วขึ้นอยู่กับเราอยู่ประจำไหมคือส่วนใหญ่เราก็คงมาเป็นครั้งคราวเป็นเหมือนไม่ได้อยู่ประจำแล้วเวลาเราไม่อยู่ประจำเนี่ยอันหนึ่งที่เป็นเรื่องที่จะต้องพิจารณาหลักก็คือการบำรุงรักษาครับไม่ว่าจะเรื่องวัสดุการรั่วของน้ำหรือว่าอะไรก็ตามเพราะว่าเวลาที่เรามีเหมือนหลังคาแล้วเรามีรางน้ำแล้วเราก็มีรูระบายน้ำแล้วเกิดอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็รูเกิดตันขึ้นมาแล้วเราก็ไม่มีทางรู้เลยว่าตันเมื่อไหร่ถ้าเกิดไม่ได้มาสำหรับผมก็เป็นเรื่องใหญ่ของเจ้าของบ้านเพราะงั้นเนี่ยเราก็จะดูวิธีการออกแบบที่ทำให้ไม่มีรางระบายน้ำที่หลังคาจะได้ไม่จำเป็นจะต้องมาดูแลรักษาเรื่องท่อตันและน้ำรั่วในบ้านแต่ใช้เทคนิคการระบายน้ำแบบธรรมชาติอย่างโครงสร้างหลังคานี่เป็นยังไงนะครับมีการคิดเรื่องการระบายน้ำยังไงบ้างครับจริงๆมันคือเมทัลชีทแล้วก็เราไม่ได้ทำรางน้ำข้างหลังก็ปล่อยลงไปที่เขาด้านหลังนะครับอีกอันหนึ่งคือเวลาน้ำไหลไปข้างหลังรวมถึงน้ำภูเขาที่ลงมา
เนื่องจากนี้อยู่บนติดเขาด้านหลังเลยเขาใหญ่ด้านหลังเลยน้ำที่ลงมาจากเขาแล้วก็มีทำรังน้ำใหญ่เพื่อรับน้ำมาเพื่อให้น้ำไม่ปะทะตัวบ้านตอนที่น้ำไหลลงมารวมถึงทำกำแพงกันดินเพื่อไม่ให้ดินไหลลงมาที่บ้านเพราะงั้นเนี่ยตั้งแต่แรกเนี่ยตัวระบบตัวบ้านถูกออกแบบมาด้วยมีรางระบายน้ำขนาดใหญ่กั้นอยู่ระหว่างตัวบ้านกับภูเขาตั้งแต่แรกครับจริงๆเรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่มันเหมือนต้องมาวิเคราะห์ไซส์กันก่อนนะฮะแล้วก็ดูว่ามันมีจุดไหนที่มันอาจจะนำมาสู่ปัญหากับตัวบ้านในอนาคตได้ใช่แล้วอย่างเรื่องช่างเองครับมันมีความยากง่ายไหมครับในการที่เขาต้องมาทำงานต่างจังหวัดหรือว่าเราก็ใช้ช่างพื้นถิ่นตรงนี้มันจะแตกต่างจากช่างในกรุงเทพยังไงบ้างจริงๆที่นี่มีช่างทั้ง2แบบคือมีช่างพื้นถิ่นกับช่างที่มาจากกรุงเทพแต่เวลาที่อยู่ต่างจังหวัดผมคิดว่าวัสดุก็เป็นเรื่องสำคัญคือวัสดุที่สามารถใช้ที่ต่างจังหวัดคือสามารถหาได้ใกล้เคียงไม่จำเป็นต้องมาจากกรุงเทพทั้งหมดแล้วก็เหมือนสกิลของช่างด้วยนะครับที่จะสามารถรับมือจัดการกับวัสดุได้เราจะเลือกวัสดุที่มันมีความแข็งแรงมากกว่าปกติเพราะมันอยู่ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็บางทีมันต้องเหมือน heavy duty มากขึ้นก็อย่างประตูหน้าต่างก็เป็นพวกประตูอลูมิเนียมซึ่งแน่นอนเวลาเราใช้ไม้ก็อาจจะมีประสบการณ์เป็นธรรมชาติกว่าแต่ว่าประตูที่ขนาดสูงแล้วก็ต้องการวิวที่กว้างแล้วก็เลือกใช้ที่เป็นอลูมิเนียมแล้วก็ทำเป็นสีเอิร์ธโทนก็เป็นภาษาน้อยลงครับก็ต้องบอกว่าต่างจังหวัดเนี่ยเราเปิดประตูเข้าออกบ่อยจริงๆนะฮะบางทีก็เป็นการเปิดเพื่อรับลมเพราะงั้นถ้าเกิดว่าฟิตติ้งโปรไฟล์อะไรต่างๆความแข็งแรงไม่ดีเนี่ยมันอาจจะต้องเปลี่ยนอาจจะต้องซ่อมแซมกันบ่อยนะครับครับผมโอเคครับได้ข้อมูลเต็มที่แล้วก็คุณโกวิทพอจะมีที่ดินสักผืนแนะนำไหมครับแถวนี้ยินดีเลยครับมีใช่ไหมครับหรือว่าจริงๆผมขอแค่หน้าบ้านตัวนี้ก็ได้นะฮะเอาแคบๆพอใหญ่กว่าบ้านน้องหมานิดนึงก็พอครับออกแบบได้ด้วยเหมือนกันนะ